เป๊ปส่งสัญญาณถึงลิเวอร์พูลก่อนนำแมนซิตี้บุกเยือนนัดต่อไป เป๊ป กัวร์ดิโอลา เทรนเนอร์คนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแดนผู้ดีออกมาส่งสัญญาณถึงลิเวอร์พูลก่อนที่เขาจะมีโปรแกรมนำทีมบุกไปเยือนในเกมลีกนัดต่อไป เป๊ป กัวร์ดิโอลา ผู้จัดการทีมชาวสเปนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาส่งสัญญาณถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลก่อนที่เขาจะมีโปรแกรมนำทีมบุกไปเยือนในเกมลีกนัดต่อไปโดยเวลานี้ลูกทีมของเจอร์เก้น คล็อปนำโด่งเป็นจ่าฝูงด้วยกันมี31คะแนนจากการลงสนาม11นัดนำหน้าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มี25คะแนนอยู่6แต้มล่าสุดเป๊ป กัวร์ดิโอลาออกมากล่าวผ่านเดอะมิลเลอร์ว่าเราจะพยายามนะแต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่แพ้ที่บ้านของตัวเองกี่ศตวรรษแล้วล่ะแต่ทว่าก่อนอื่นนี้เราต้องเจอกับอาตาลันตาก่อนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้นเราจะไปเยือนพวกเขาระยะทางมันยังอีกยาวไกลมันยังมีอีกหลายเกมและหลายสิ่งหลายอย่างมันยังสามารถเกิดขึ้นได้ตลอด